ถ้าเราสามารถตัดอะไรบางอย่างออกไปได้ชีวิตก็จะมีความสุขนะคะมี2สมดุลนิสิตพิจารณาค่า K ของทั้ง2สมดุลสิคะ Ka ของกรดอ่อนเนี่ยมีค่าเท่าไหร่7คูณ10กำลังลบ4ขณะที่ Kw มีค่า1คูณ10ลบ14เห็นอะไรคะเห็นอะไรท่านเห็นอะไร Ka เมื่อเปรียบเทียบกับ Kw แล้วมันมากกว่า Ka มากกว่า Kw เยอะประมาณ10กำลัง9 10กำลัง10เท่าหมายความว่าอะไรหมายความว่าไฮโดรเนียมที่มาจากกรดอ่อนก็ควรจะมากกว่าไฮโดรเนียมที่มาจากน้ำถูกไหมคะเพราะว่าค่า K มันสูงกว่าเท่าไหร่ครูขอกำหนดโดยประมาณนะคะก็คือประมาณอย่างน้อย 1,000 เท่าแล้วยังไงการที่มันเป็นแบบนี้ส่งผลอย่างไรจากเดิม2สมดุลเนื่องจาก Kw มีค่าน้อยจึงเปรียบเสมือนว่าสมดุล2สมดุลนั้นถูกยุบเหลือสมดุลเดียวค่ะเสมือนมาจากไหนก็นี่แหละ Ka มันมากกว่า Kw เสมือนเหลือสมดุลเดียวน้ำลืมมันไปเลยเหมือนเขียนสมดุลเดียวเลยเพราะว่า Ka มากกว่า Kw แล้วมันมีผลกระทบอะไรกับแมสบาลานซ์เราค่ะผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือก็บอกแล้วไงว่าไฮโดรเนียมจากกรดก็ต้องมากกว่าไฮโดรเนียมจากน้ำดังนั้นพจน์นี้ก็สมควรตัดทิ้งได้ถ้า Ka มากกว่า Kw พจน์นี้สมควรตัดทิ้งได้อยากตัดทิ้งต้องทำอะไรเขียน assumption assumption ที่ว่าคือก็นี่ไงไนไตรท์ก็ต้องมากกว่าไฮดรอกไซด์เนาะพอตัดปุ๊บแมสบาลานซ์1ก็ลดรูปเหลือไฮโดรเนียมเท่ากับไนไตรท์มีประโยชน์ไหมเนี่ยสุดท้ายฉันก็ไม่รู้ทั้ง2ตัวเลยแต่ประโยชน์ที่เกิดขึ้นคืออะไรตัวแปรลดลงโจทย์ยังให้หาไฮโดรเนียมค่ะทำยังไงถึงจะไปหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมได้สิ่งที่คุณมีอยู่ในมือมีอะไรอีกก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าเฮ้ยมันเหมือนสมดุลเราเหลือสมดุลเดียวแล้วซึ่งสมดุลนี้มันเกี่ยวข้องกับค่า Ka ใช่ไหมคะคุณสามารถเขียนความสัมพันธ์ Ka ของสมดุลที่เหลืออยู่ได้อาจารย์พุทธรักษาฝากครูมาบอกว่านิสิตอย่าตกใจนะคะเวลาครูสอนสดเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่เหมือนหนังสือบ้างเพราะครูเคยบอกเราว่าการคำนวณที่ถูกต้องมีหลายเส้นทางนะคะครูอาจจะมึนในหนังสือเขียนอะไรไม่รู้หรอกแต่ครูทำแล้วถูกก็แล้วกันจริงเพราะฉะนั้นนิสิตทำข้อสอบได้หลายเส้นทางเช่นกันค่ะไม่ต้องกลัวนะคะทำถูกแบบไหนครูตรวจให้หมดทำถูกแบบไหนครูตรวจให้หมดชัดเจนอ่ะต่อเด็กๆคะในเนี้ยมันก็เหมือนมีตัวแปรเนาะอยู่2ตัวที่เราไม่ทราบค่ากระบวนการคำนวณคือเราจะต้องหาทางเปลี่ยนตัวแปรให้มันลดลงอะค่ะทำยังไงเมื่อกี้เรา assumption มาใช่ไหมคะก็คือเฮ้ยไฮโดรเนียมกับไนไตรท์มันเท่ากันเฮ้ยมันมีไนไตรท์มีไฮโดรเนียมเราจะเปลี่ยนไนไตรท์เป็นไฮโดรเนียมหรือไฮโดรเนียมเป็นไนไตรท์ดีเปลี่ยนอะไรดีก็ในเมื่อเป้าหมายของเราต้องการคำนวณไฮโดรเนียมเนาะเราก็เปลี่ยนไนไตรท์ให้มันเป็นไฮโดรเนียมซะเปลี่ยนโดยอาศัย assumption นั่นแหละความสัมพันธ์อะไรที่เราเขียนมาข้างบนเหลือแต่ไฮโดรเนียมแล้วนะคะข้างล่างค่ะข้างล่างทำไงกับมันดี
นี่มากระพริบตามองแมสบาลานซ์สองเรา มันมีตัวนี้ใช่ไหมมันมีไนตรัสถ้าเราจัดสมการแมสบาลานซ์สองของเราค่ะจัดสมการใหม่ คุณจะได้ว่าตัวนี้นะคะจัดสมการใหม่ ก็จะเท่ากับความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดลบด้วยถูกป่ะมาจากไหนมาจากแมสบาลานซ์หนึ่งแต่เฮ้ยเมื่อกี้ก็ทำมาแล้วไงว่าไนไตรท์เนี่ยมันเท่ากับไฮโดรเนียมไอออนเพราะฉะนั้นสมการของครูก็จะแปลงร่างเป็นทำไมนะ Ka เท่ากับไฮโดรเนียมยกกำลังสองหารด้วยความเข้มข้นของกรดไนตรัสลบด้วยไฮโดรเนียมถึงตรงนี้ค่ะมีตัวแปรตัวเดียวที่เราไม่ทราบค่าคือไฮโดรเนียม Ka ทราบค่าความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดทราบค่าค่ะจัดสมการก็จะได้ควอดราติกอีกหนึ่งแบบซึ่งหน้าตาไม่เหมือนกรดแก่นะคะไปลองดูดีๆจัดสมการแล้วจะได้ควอดราติกออกมาคุณก็สามารถแก้สมการควอดราติกได้นะคะได้ค่าไฮโดรเนียมออกมาไหวไหมถ้าท่านจะไหวนะลายมืออ่านออกไหมคะครูเขียนสวยได้แค่นั้นแหละเจ้าแม่เลคเชอร์พอไหวนะไหวนะอ่ะที่เมื่อกี้ครูกล่าวไว้ว่า Ka มากกว่า Kw เกิน 1,000 เท่าสมการสมดุลเสมือนตัดเหลือสมดุลเดียวน้ำเอาทิ้งไปแล้วเด็กๆคะแม้ว่า Ka จะมากกว่า Kw ถ้ามามอง Ka ของตัวมันเอง10 ลบ 4มันหมายความว่าเฮ้ยอยู่ในสมดุลกฎในคลาสเริ่มต้นเมื่อเข้าสู่สมดุลความเข้มข้นมันก็แทบไม่ต่างกันหรืออาจจะกล่าวได้ว่ามันแตกตัวไม่ได้เยอะหรอก Ka 10 ลบ 4เนี่ยถ้ามันไม่เยอะจากแมสบาลานซ์2เมื่อกี้นี้จำแมสบาลานซ์2ของครูได้ไหมคะที่เราจัดรูปสมการมาอันเนี้ยจำได้ไหมครูบอกว่างั้นก็เนี่ยที่มันแตกตัวมาถือว่าน้อยมากตัดทิ้งอยากตัดทิ้งเขียน assumption ค่ะดังนั้นสมการนี้เมื่อกี้นี้จำได้ไหมคะที่ครูบอกว่าจับแล้วจะได้ควอดราติกถ้า assumption นี้เป็นจริงเราตัดตัวนี้ทิ้งสมการง่ายขึ้นไหมคะไม่ต้องลบสมการง่ายขึ้นจัดรูปสมการได้อันนี้เรียกว่าเป็นวิธี approximation method เกิดขึ้นได้เมื่อไหร่เมื่อความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดอ่อนมันมากกว่าไฮโดรเนียมมากๆหรือกรดมันแตกตัวได้ไม่มากนั่นเองนะคะอยู่หน้า11แล้วลูกครูก็เลยลองคำนวณเปรียบเทียบเมื่อกี้ควอดราติกออกมาครูเขียนไว้แล้ว 8.88 คูณ 10 ลบ 3แต่ถ้าใช้ approximation ได้ 9.23 คูณ 10 ลบ 3ต่างกันค่ะชี้โป่งแล้วจะเอาคำตอบไหนมาตอบล่ะนั่นหมายความว่าถ้านิสิตเลือกวิธี approximation method จำได้ไหมคะว่าเราต้องเขียน assumption นี้ไว้คุณลองเช็คซิจริงหรือเปล่าลองกดเครื่องคิดเลขซิมันมากกว่ามากๆไหมมันกี่เท่าคะลองกดเครื่องคิดเลขซิว่า 0.12 มันมากกว่า 9.23 คูณ 10 ลบ 3กี่เท่าคะ10 เท่า13 เท่ามันไม่โอค่ะมันไม่ valid ดังนั้นจึงไม่สามารถใช้วิธี approximation ได้เพราะว่ามันเกิดผล error มาประมาณ 4% error เปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนคิดเป็นใช่ไหมคะยังไม่ลืมเนาะแล้วเมื่อไหร่เราถึงจะใช้วิธี approximation ได้ตัวอย่างตารางข้อมูลในหน้า12อะค่ะครูก็ลองนำค่า Ka มา3ช่วงแล้วก็กำหนดความเข้ม
ข้นเริ่มต้นของกรดอ่อน1โปรตอนหลายๆค่าและคำนวณเปรียบเทียบแบบวิธี approximation กับแก้สมการกำลังสองพบว่า2วิธีนี้จะมีความแตกต่างกันมากน้อยไม่เท่ากันข้อสังเกตคือเปอร์เซ็นต์ความแตกต่างหรือที่มันแตกเออร์เรอร์ที่เกิดขึ้นจาก2วิธีจะมีค่าน้อยๆเมื่ออัตราส่วนความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดต่อ Ka มีค่าเป็นไงคะสูงขึ้นกับ2ปัจจัยคือค่า Ka และความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดอ่อนงั้น Ka กับอัตราส่วนความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดอ่อนกับ Ka เท่าไหร่อ่ะถึงจะเลือกใช้วิธี approximation ได้อ่ะรายวิชาก็กำหนดตัวเลขให้คร่าวๆประมาณตั้งแต่200ขึ้นไปคุณก็จะสามารถเลือกใช้วิธี approximation method ได้ Ka จะมากกว่า Kw ต้อง1,000 เท่าขึ้นไปอัตราส่วนนี้ประมาณ200 เท่าขึ้นไป valid หรือไม่ valid ความเข้มข้นต้องต่างกันกี่เท่านะประมาณ100 เท่าขึ้นไปมี3ตัวเลขนะมี3ตัวเลขซึ่งพอเรากลับมาเช็คเมื่อกี้ค่ะความเข้มข้นเริ่มต้นต่อค่า Ka เห็นไหมคะว่ามันน้อยกว่า200 เท่าดังนั้นโจทย์ข้อนี้จึงไม่สามารถใช้วิธี approximation ได้ไม่เข้าเกณฑ์ต้องทำวิธีแก้สมการควอดราติกเท่านั้นทุกกรณีคือมันใช้ควอดราติกได้หมดแต่บางกรณีจะใช้ approximation ได้มีอีกหนึ่งวิธีเขาบอกว่าในมนุษย์ขี้เกียจย่อมหาหนทางที่ง่ายหนทางนั้นชื่อว่า successive approximation มันคล้ายๆ systematic approximation นะที่มันโคตรยากนั่นน่ะจำได้ไหมที่ครูเคยสอนไว้อันนี้ก็คล้ายกันนะคะคือหลักการของ successive approximation ไม่แก้สมการควอดราติกไม่เลือก approximation method แต่วิธีนี้มาถึงขั้นที่ 1หยิบ approximation method ลองคำนวณความเข้มข้นไฮโดรเนียมขึ้นมาค่าหนึ่งค่านี้เอาไปไหนเอาไปแทนในสมการจำหน้าตาสมการนี้ได้ไหมคะจำที่มาได้นะค่าที่ได้จากขั้นที่ 1เอามาแทนตัวล่างค่ะค่านี้เอามาแทนตัวล่างตัวบนติดไว้เป็นตัวแปรคุณทราบ Ka คุณทราบ C เริ่มต้นก็เลยสามารถคำนวณไฮโดรเนียมอันใหม่ออกมาได้คำนวณแล้วดูว่าค่าอันใหม่ใกล้เคียงกับอันก่อนหน้าหรือยังที่ติดกัน 9.23 กับ 8.87 ห่างไกลกันทำอีกค่ะเอาค่าเนี้ยจากขั้นที่ 2ไปแทนในตัวล่างสมการเดิมเลยแทนลงตัวล่างเอาค่านี้มาแทนคำนวณตัวบนออกมาจะเห็นว่าทำถึงขั้นที่ 3ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมมันใกล้เคียงแล้วค่ะกับขั้นที่ 2เพราะฉะนั้นหยุดทำตอบได้นี่คือเรียกว่า successive approximation พอไหวไหมไหวนะอ่ะอันสุดท้ายกรดอ่อน1โปรตอนมีค่า Ka ให้งั้นก็ดูเลยว่าความเข้มข้นเริ่มต้นต่อ Ka มันเกิน200 เท่ายิ้มเลยใช่ไหมเกิน200 เท่างั้นก็ใช้วิธี approximation เลยกดเครื่องคิดเลขออกมาได้คำตอบใช่ไหมใช่ไหมจริงอ่ะเพลงเราใช้ approximation น่ะมันมีสมดุล1หรือ2สมดุลนะ1เดียวจำได้ไหมว่ามันต้องตัดน้ำออกไปก่อนมันต้องตัดน้ำจะตัดน้ำได้เมื่อไหร่เมื่อ Ka มากกว่า Kw เกิน1,000 เท่าดังนั้นระบบกรดหรือเบสอ่อนแบบ1โปรตอนท่านต้องพิจารณาขั้นที่ 1ให้ผ่านก่อนว่า Ka กรณีนี้เป็นกรดมันมากกว่า Kw เกิน1,000 เท่าไหมถ้ามันเกินตัดน้ำทิ้งไปค่อยมาดูขั้นที่ 2ว่าแล้วไอ้สมการเดียวที่เหลือเนี่ยเฮ้ยอัตราส่วนของ CHA ต่อ Ka มันเกิน200 เท่าไหม
มันจึงจะใช้วิธี approximation method ได้ โจทย์ข้อนี้ค่ะ KA มากกว่า KW เกินพันเท่าไหมคะ เกินไหมคะ KA 10 ลบ 12 KW 10 ลบ 14 ค่ะ มันมากกว่ากี่เท่าคะ100 เท่า เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งไม่ผ่าน สมการของน้ำตัดทิ้งได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องพาไปทั้ง2สมการ ต้องพาไปทั้ง2สมการ พาไปไหนวะ2สมการอ่ะตัวเองคอนเซ็ปต์มันอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้กรด HA เป็น1โปรตอนคล้ายๆไนตรัสใช่ไหมคะ อยู่ที่ตรงนี้ไงคะ เมื่อตัดน้ำทิ้งไม่ได้ไฮโดรเนียมที่มาจากการแตกตัวของน้ำตัดทิ้งได้ไหมคะ ไม่ได้ จึงไม่สามารถ assumption ตัดพจน์นี้ทิ้งได้เดี๋ยวครูเขียนแบบคร่าวๆให้ดู จากตัดทิ้งไม่ได้ เพราะว่าไฮโดรเนียมจากน้ำมันไม่ได้น้อยมากจนตัดทิ้งได้ ไม่เห็นก็บอกสิแล้วไงต่อ เมื่อตัดทิ้งไม่ได้ หัวใจในการคำนวณของเราคืออะไรนะ ที่อาจารย์วรภาพูด 8,500 รอบ เปลี่ยนพจน์เหล่านี้ให้อยู่ในรูปอะไรที่มันสัมพันธ์กับไฮโดรเนียมให้ได้ โดยอาศัยค่า K ที่เกี่ยวข้องเริ่มต้นตัวง่ายของเราคืออะไร ไฮดรอกไซด์ง่ายโดยเปลี่ยนง่าย เปลี่ยนก่อน ก็คือ KW หารไฮโดรเนียม โอเคไหม KW รู้ไฮโดรเนียมก็เป็นตัวแปรตัวเดียวกันกับที่เราจะหาค่ะแล้ว A ลบล่ะ ก็เหลืออีก K นึงที่มันเกี่ยวข้อง A ลบเท่ากับเท่าไหร่จัดรูปสมการของค่า KA แก้ปัญหาได้ยัง เพราะอะไร มันยังมีตัวแปรตัวนี้ค้างอยู่ค่ะ คุณคะทำยังไงกับ HA ดีคะ HA ทำยังไงคะทำไงก็ไม่รู้เรื่องของอาจารย์จะไปกินข้าวแล้วทำไงคะมันมีแมสบาลานซ์อีกอันหนึ่งไงที่บอกว่า CHA อยู่ได้2รูปจำได้ไหมคะค่า KA ของโจทย์ข้อนี้เป็นเท่าไหร่10 ลบ 12คุณคิดว่า A ลบจะมีเยอะไหมคะ10 ลบ 12จะมี A ลบหรือมี HA เยอะคะ HA ดังนั้นเพราะว่าค่า KA มันมีค่าน้อย ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ตัดทิ้งได้ เห็นหรือยังว่าความเข้มข้นของ HA ก็เลยใกล้เคียงกับความเข้มข้นของ HA เริ่มต้นนี่ไงเอาไปแทนค่า เพราะฉะนั้น CHA รู้ค่าไหมคะ รู้โจทย์กำหนด แล้วก็ KA ทุกสิ่งอย่างรู้จัดสมการเหลือตัวแปรตัวเดียวค่ะ คือไฮโดรเนียมไอออนโอเคนะคะแต่อย่าลืมเช็ค assumption ก็ A1 แบบนี้แหละ วันนี้เรียน3ตัวอย่างแต่การคำนวณมีหลายรูปแบบลองไปนั่งมองนะคะถอยหลังมองจัดระบบความคิดเพื่อที่จะไม่ให้งงอย่าลืมนะคะข้างหน้านั่งเป็นกลุ่มค่ะเป็นจัดระบบมานะความคิด